ปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมืองนี้เอากับผมไหมคุณคิดว่าคุณชาตินิยมไหมครับครั้งสุดท้ายที่คุณเร่าร้อนกับคำว่าชาติไทยเนี่ยมันเมื่อไหร่กันคุณอาจจะนึกไม่ออกแล้วคิดว่าตัวเองไม่ได้อินกับชาติขนาดนั้นแต่ลองนึกถึงเวลาที่คุณไปเชียร์แข่งกีฬาทีมชาติดูนางงามจักรวาลหรือตามดราม่าชาวต่างชาติที่มีเรื่องกับเราสิครับความเป็นชาติไทยที่ซ่อนอยู่มันพุ่งพล่านออกมาอย่างสนุกสนานเลยหรือเปล่าผมก็เป็นครับคนหนึ่งทำไมความรักชาติมันถึงซ่อนอยู่ในตัวเรามาสำรวจกันครับว่าอะไรทำให้แนวคิดนี้มันถึงทรงพลังขนาดนี้มึงรู้จักนักสู้บางระจันหรือเปล่าไอ้สัตว์ก่อนจะไปรักชาติกันผมอยากจะขอความรักจากทุกๆคนช่วยกันกดซับให้พวกเราทีครับเอาไว้ถึง100,000 ซับภายในสิ้นปีนี้ให้ได้เลยครับมาเข้าเรื่องครับชาตินิยมหรือความรักชาติหรือ nationalism เนี่ยครับเป็นแนวความคิดสมัยใหม่ที่มีหลายมิติมากๆครับและด้วยความที่มันทรงพลังมากๆมันจึงเป็นแนวคิดที่ถูกวิเคราะห์วิจารณ์มาโดยตลอดครับซึ่งในหลายๆประเด็นเนี่ยมันซับซ้อนมากๆอีกทั้งยังเป็นคอนเซปต์นามธรรมซะเยอะครับผมพยายามจะเรียบเรียงประเด็นสำคัญบางส่วนให้พอเข้าใจง่ายแล้วก็ใกล้ตัวที่สุดครับในแง่ความหมายศาสตราจารย์ดิเลกชัยนามได้ให้คำนิยามความรักชาติไว้ว่าเป็นความสำนึกหรือความรู้สึกทางจงรักภักดีต่อหมู่ชนซึ่งตนถือว่าเป็นชาติพันธุ์เดียวกันและเป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมอย่างเดียวกันครับเคยถามตัวเองบ้างไหมเกิดมาทำไมไอ้เนี่ยละคนแบบนี้สำหรับคนที่หัวก้าวหน้าหน่อยอาจจะคิดว่าสำนึกเรื่องความรักชาติเป็นเพียงแนวคิดเชิงการเมืองครับเช่นเรามักจะมองว่าพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยมีความรักชาติหรือคลั่งชาติเป็นส่วนผสมในมุมมองทางการเมืองแต่เคยเจอไหมครับจู่ๆคนที่หัวก้าวหน้ามากๆเนี่ยก็รักชาติสุดใจได้เหมือนกันเช่นเข้าช่วงโอลิมปิกโอ้โหเรามีสังกัดขึ้นมาทันทีไทยแลนด์สู้ๆหรือว่าฉันจะไม่ยอมให้ฟิลิปปินส์เนี่ยมาหยามน้องนางงามของเราได้เลยค่ะดังนั้นไอ้ความรักชาติเนี่ยมันทำงานกับเราลึกกว่าแนวคิดเฉดทางการเมืองมากๆครับแต่การจะรักได้เนี่ยเราต้องมารู้จักไอ้เจ้าไอเดียเรื่องชาติกันก่อนมีหนังสือสำคัญอยู่เล่มหนึ่งครับที่หลายคนมักจะอ้างถึงครับนั่นคือ Imaginate Community Reflection on the Origin and Spread of Nationalism ครับหรือแปลไทยว่าชุมชนจินตกรรมบทสะท้อนว่าด้วยกำเนิดและการแพร่ขยายของชาตินิยมเขียนโดยเบเนดิกต์แอนเดอร์สันมันเริ่มมาจากคุณเบนเนี่ยแกสังเกตเห็นว่ากระทั่งแนวคิดมาร์กซ์ที่โด่งดังเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะสำนึกเรื่องชาติได้คือเป็นที่รู้กันครับว่าเป้าหมายโดยย่อของมาร์กซิสหรือว่าจะเรียกรวมๆว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยครับคือทุกคนในโลกรวมกันเป็นหนึ่งอย่างเท่าเทียมในทางใดทางหนึ่งใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเหล่าประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ในยุคนึงเนี่ยมันขัดแย้งกันตลอดเลยครับทั้งจีนรัสเซียหรือเวียดนามครับสะท้อนว่าไอ้สำนึกแบบชาติฉันชาติเธอเนี่ยแหละครับที่ทรงพลังฝังรากลึกในมนุษย์มากกว่าแนวคิดเชิงอุดมการณ์อย่างเสรีนิยมหรือสังคมนิยมไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เลยเสนอว่าแนวคิดเรื่องชาติเนี่ยมีความใกล้เคียงหรือทำงานคล้ายกับศาสนามากกว่าจะเป็นเพียงอุดมการณ์ทางการเมืองครับทำไมเราถึงรู้สึกเป็นพวกเดียวกันกับคนที่อยู่พื้นที่ภูเขาภาคเหนือหรือเกาะที่ทะเลใต้ได้โดยไม่พบหน้ารู้จักกันมาก่อนและเราพร้อมที่จะเอาใจช่วยหรือปกป้องเขาเพียงเพราะเขาเป็นคนชาติเดียวกับเราเครื่องมือสำคัญชิ้นหนึ่งที่หนังสือระบุไว้คือการพิมพ์ครับย่อยให้ง่ายกว่านั้นก็คือข่าวนั่นแหละครับข่าวทำให้เราเข้าใจความเป็นไปของคนในชาติได้ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนแค่เรานั่งอ่านเราก็มีอารมณ์ร่วมได้เห็นความเป็นไปในชาติสมมติว่าเราอยู่กรุงเทพแต่เราโกรธแค้นเมื่อรู้ว่าเขตชายแดนของเรากำลังโดนคุกคามเรารู้สึกร้อนรนที่ได้ข่าวว่าเชียงใหม่กำลังน้ำท่วมเราช็อกเมื่อรู้ว่าตะลุงคนหนึ่งที่ขอนแก่นเนี่ยกำลังโดนคดีอยู่หรือภูมิใจที่นักกีฬาจากนครศรีธรรมราชเพิ่งได้เหรียญทองทั้งที่ตัดการรับรู้ออกไปมันส่งผลอะไรกับเราบ้างครับเราก็ยังใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับการรับรู้ถึงชาติมันจึงเป็นจินตนาการร่วมของพวกเราเองครับมันไม่มีอยู่จริงคนที่ทำให้จริงก็คือพวกเรากันเองนี่แหละครับดังนั้นชาติจะล่มสลายได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อพวกเราทั้งหมดเลิกคิดถึงมันครับแต่เลิกได้ไหมครับแน่นอนว่ามันคงไม่ง่ายแค่เราเลิกอ่านข่าวหรือตามความเป็นไปของโลกใช่ไหมครับมันยังมีเครื่องมืออีกหลายอย่างที่ทำให้ไอเดียเนี้ยเป็นจริงขึ้นมาในใจเราครับความน่าสนใจของไอเดียเรื่องชาติเนี่ยครับคือมันจะเกิดโดดๆไม่ได้ครับมันจะต้องมีพวกอื่นที่ไม่เหมือนเราครับนั่นคือการจะมีเราได้ก็เพราะเรามีเขาใช่ไหมครับจะมีชาติอะไรสักอย่างหนึ่งต้องมีชาติอื่นประกอบหรือตรงข้ามด้วยไอเดียของชาติจึงจะสมบูรณ์มีไทยก็ต้องมีพม่าต้องมีจีนต้องมีอเมริกาต้องมีตูวาลูต้องมีบูกิฟานาโซถ้าไม่มีชาติอื่นเราจะมีชาติเราไปทำไมครับเกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารบกไทยเก่งกาจชายชะกันตับถึงตับถึงตับถึงตับดังนั้นชาติจึงมีขอบเขตจำกัดชัดเจนครับเบนจึงอธิบายว่าชาติเป็นชุมชนจินตกรรมโดยมีอธิปไตยและมีขอบเขตจำกัดมาตั้งแต่กำเนิดทีนี้
อะไรกันล่ะที่กำหนดขอบเขตของชาติในเมื่อชาติมันเป็นเพียงจินตนาการที่นามธรรมลอยอยู่ในหัวของทุกคนรูปธรรมที่จับต้องได้ที่สุดของความเป็นชาติคือเส้นเขตแดนนั่นเองครับและสิ่งที่ใช้อธิบายเส้นเขตแดนก็คือแผนที่นั่นแหละครับและเจ้าแผนที่เนี่ยแหละครับเป็นเครื่องมือสำคัญในการกำหนดหลายๆอย่างในชาติเดิมทีในสมัยโบราณคนไทยเราใช้แผนที่เพื่อระบุตำแหน่งต่างๆและระยะการเดินทางจะเห็นว่าแผนที่ของคนโบราณนั้นไม่ได้มีเส้นเขตแดนเลยครับอำนาจอธิปไตยหรือขอบขันธสีมาก็เป็นเพียงเมืองนั้นเมืองนี้ซ้อนกันอยู่บ้างห่างกันอยู่บ้างจนเรารู้จักแผนที่เส้นเขตแดนโลกทัศน์ของเราก็เปลี่ยนไปในหนังสือสยามแมป The History of the Geobody of the Nation ของธงชัยวินิจจะกูลมีเรื่องเล่าน่าสนใจช่วงหนึ่งว่าในช่วงรัชกาลที่3นะครับขณะที่อังกฤษยึดตอนใต้ของพม่าได้ทำให้ตะนาวศรีกลายเป็นเขตปกครองของอังกฤษกัปตันเฮนรี่เบอร์นีทูตของอังกฤษเนี่ยได้ขอให้สยามส่งขุนนางชั้นผู้ใหญ่มาตกลงเรื่องเขตแดนระหว่างสยามกับดินแดนที่เพิ่งได้มาใหม่เจ้าพญาพระคลังซึ่งดูแลเรื่องการค้าและการต่างประเทศเนี่ยกลับบ่ายเบี่ยงครับแล้วก็อวยพรว่าหวังว่าอังกฤษจะนำการค้าที่คึกคักมาสู่สยามผ่านช่องทางดังกล่าวครับเบอร์นีก็งงสิครับเรื่องสำคัญทำไมไม่คุยกันก็เลยถามย้ำไปอีกรอบสยามเองก็ตอบมาว่าเส้นเขตแดนเนี่ยยังไม่จำเป็นเร่งด่วนถึงแม้ว่าทวายและมฤตเนี่ยจะเคยถูกปกครองโดยสยามและสยามเองก็เตรียมจะเอาคืนจากพม่าแต่เห็นแก่มิตรภาพของทั้งสองฝ่ายที่มีศัตรูคนเดียวกันนั่นคือพม่าจึงไม่อ้างสิทธิ์ในเมืองเหล่านี้ต่อไปครับอีกคนเบอร์นี่ก็เฮ้ยก็เป็นเพื่อนกันก็ได้แต่ว่าไอ้เขตแดนเนี่ยจะกำหนดยังไงแกก็คงรบเร้าอยู่นานครับราชสำนักสยามก็เลยตอบกลับมาว่าเขตแดนมฤตทวายและตะนาวศรีเนี่ยไม่เคยมีเขตแดนใดสามารถกำหนดได้ระหว่างสยามกับพม่าแต่ในเมื่ออังกฤษปรารถนาจะให้กำหนดเขตแดนแน่นอนลงไปก็ให้ไปถามเอาจากผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ตามชายแดนมฤตทวายตะนาวศรีว่าพวกเขารู้อะไรบ้างและให้ถือเอาตามคนเหล่านี้นั่นแหละว่าเป็นเขตแดนระหว่างสยามและอังกฤษครับก็สรุปก็คือให้ชาวบ้านแถวนั้นแหละครับมาชี้จุดตามป่าตามเขาเอาตามบุญตามกรรมจะเห็นได้ว่าแรกเริ่มเนี่ยสยามไม่ได้มีความเข้าใจความสำคัญเรื่องเส้นแบ่งเขตแดนแบบที่อังกฤษเข้าใจเรียกว่าแทบจะไม่สนใจเลยด้วยซ้ำครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่สนใจผลประโยชน์หรือทำแผนที่แบบอื่นๆไม่เป็นนะครับแค่โลกทัศน์อำนาจอธิปไตยตอนนั้นเนี่ยมันต่างกันครับสยามเริ่มมาเข้าใจความสำคัญก็เอาช่วงที่มีข้อพิพาทในการทำเหมืองหรือว่าตัดไม้ของอังกฤษเนี่ยแหละครับว่าตกลงแล้วทรัพยากรนั้นจะแบ่งขาดกันยังไงในพื้นที่นั้นเพราะว่าเดิมทีชาวบ้านแถบนั้นมันก็แบ่งกันใช้นะครับฉะนั้นไอ้พวกแผนที่ยุคโบราณแบบมีเส้นเขตแดนเนี่ยเป็นเพียงจินตนาการของคนยุคหลังทั้งนั้นครับคนยุคนั้นเนี่ยไม่ได้มองรูปร่างลัดของเขาเป็นแบบนั้นอย่างมากก็พ้นต้นไม้ต้นนี้หรือว่าพ้นเจดีย์ตรงนั้นก็หมดเขตการดูแลของเมืองแล้วหรือบางพื้นที่ก็อยู่ในการดูแลของหลายรัฐโบราณซ้อนกันอยู่ด้วยครับไม่แปลกครับที่ฝรั่งมันจะงงครับไอ้ไม่เก็ตอยู่ทำอะไรกันอยู่แต่อย่างไรก็ตามมาช่วงรัชกาลที่5นี่แหละครับแผนที่สมัยใหม่ฉบับแรกของไทยจึงตั้งไข่ขึ้นในช่วงก่อนวิกฤตการณ์รศ112ครับที่มีเรื่องกับฝรั่งเศสนั่นแหละครับและสุดท้ายเราก็แย่งกันลากเส้นกับประเทศเจ้าอาณานิคมอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสจนสุดท้ายก็เป็นขวานทองอย่างที่เรารู้จักกันตอนนี้เนี่ยแหละครับโอเคมาถึงตอนนี้เรามีเส้นเขตแดนที่จำกัดความเป็นชาติแล้วแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในตอนนั้นเนี่ยการกำหนดความเป็นชาติต่างๆถูกจัดการผ่านราชสำนักสยามและเจ้าอาณานิคมพูดรวมๆก็คือเจ้าผู้ปกครองต่างๆจอห์นไบรอันฮาร์ลีย์นักภูมิศาสตร์คนสำคัญก็เคยเสนอครับว่าแผนที่เนี่ยมันไม่ใช่เอกสารที่เป็นกลางปราศจากอคติครับเพราะกระบวนการสร้างแผนที่เนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องของอำนาจและก็มีความการเมืองอย่างเช่นราชสำนักสยามเองก็จำเป็นจะต้องจินตนาการเลือกว่าความเป็นสยามนั้นจบที่เส้นไหนต่อรองแบ่งเขตแดนกับเจ้าผู้ปกครองอื่นๆได้เพียงใดสุดท้ายเป็นยังไงก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับธงชัยจึงเสนอว่าแผนที่สยามในสมัยรัชกาลที่5เป็นแผนที่สร้างชาติคือเป็นช่วงเวลาที่เกิดชาติสยามขึ้นมาจริงๆเพราะมีรูปร่างที่ชัดเจนพร้อมๆกับเพื่อนบ้านครับภาษาวิชาการเขาเรียกว่าภูมิกายาหรือ Geobody นั่นเองทีนี้พอเรามีรูปร่างแล้วก็มาดูภายในกันครับถึงเริ่มมีการจัดการแบ่งเป็นมณฑลจังหวัดกำหนดว่าภาคไหนอยู่เหนือใต้ออกตกเพราะเรารู้แล้วว่าเราจะรักกันได้แค่ตรงไหนความเป็นอื่นจึงเกิดขึ้นชัดในบริเวณชายแดนครับคนนี้ใช่พวกเราคนนั้นไม่ใช่พวกเราเพราะอยู่นอกเส้นเขตแดนยกตัวอย่างให้ชัดครับในปัจจุบันมีคนไทยที่พูดภาษาไทยอยู่ที่สิงขรเขตตะนาวศรีประเทศพม่าที่ได้รับผลกระทบจากการขีดเส้นเขตแดนผลักให้เขาเป็นอื่นทั้งที่หากสืบเชื้อสายของเขาเนี่ยเขามีความเป็นไทยไม่แพ้กว่าคนที่อยู่ในเส้นเลยครับเพียงแต่บ้านของครอบครัวเขาแต่เดิมเนี่ยอยู่นอกเส้นเท่านั้นซึ่งการขอกลับมาเป็นคนไทยเนี่ยมันยากมากสำหรับคนที่กลายเป็นคนนอกไปแล้วเราจะอธิบายความเป็นไทยในกรณีนี้อย่างไรครับในใจเราก็มีคิดบ้างใช่ไหมล่ะครับว่าเขาเป็นคนอื่นไปแล้วกลับมาที่การดูแลภายในให้เราเข้าถึงชาติกันนะครับ
ถึงแม้ว่าธงชัยจะเสนอว่าชาติไทยสมัยใหม่จะเกิดขึ้นในช่วงร.5 หรือนักรัฐศาสตร์บางคนเนี่ยก็เสนอว่าเกิดขึ้นเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 แต่เก่งกิติเรียงราบอาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เสนอไว้อย่างน่าสนใจในหนังสือแผนที่สร้างชาติว่าแผนที่ของชาติหรือความเป็นชาตินั้นได้เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นต่างหากเมื่ออเมริกาเข้ามามีบทบาทในการทำแผนที่ในไทยและเพื่อนบ้านมาอีกแล้วอเมริกันเพื่อนยากเพราะด้วยเทคโนโลยีภาพถ่ายทางอากาศของอเมริกาเนี่ยสามารถเข้าถึงหน่วยที่เล็กที่สุดอย่างหมู่บ้านชนบทได้ครับประกอบกับหมู่บ้านเนี่ยเป็นหน่วยของการทำสงครามที่สำคัญที่สุดการรู้จักการควบคุมและช่วงชิงการได้เปรียบระดับหมู่บ้านเนี่ยเป็นเงื่อนไขสำคัญของการชนะสงครามกับคอมมิวนิสต์ครับอเมริกาจึงเป็นชาติตะวันตกชาติเดียวที่ทุ่มเทการพัฒนาทำแผนที่ให้ละเอียดยิ่งขึ้นในขณะที่อังกฤษหรือฝรั่งเศสเนี่ยยังใช้วิธีการสำรวจด้วยการใช้กำลังคนผ่านการลากเส้นตรีโกณมิติอยู่เลยในอดีตรัฐไทยเองก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีมากพอในการเข้าถึงระดับหมู่บ้านบางพื้นที่ก็อยู่ในเขาสูงหรือป่ารกส่วนกลางของไทยเพียงแค่รับรู้ชื่อของบ้านนั้นบ้านนี้แต่ไม่มีความรู้ถึงหมู่บ้านนั้นๆจริงๆเลยครับดังนั้นก่อนหน้านั้นพลังของชาติไทยเนี่ยยังคงจำกัดอยู่แค่หัวเมืองต่างๆซึ่งไอ้เจ้าแผนที่1 ต่อ 50,000ของไทยก็มาจากการจัดทำด้วยเทคโนโลยีภาพถ่ายทางอากาศนี้เองครับเมื่อความช่วยเหลือจากอเมริกาทำให้ไทยมีองค์ความรู้ในการควบคุมภูมิกายาได้เบ็ดเสร็จมากขึ้นความเป็นชาติก็ชัดเจนมากขึ้นเมื่อเรารู้จักทุกคนในเส้นเขตแดนหลังจากนั้นการจัดทำสัมมโนประชากรไทยก็ครอบคลุมขึ้นรวมทั้งแผนพัฒนาชนบทต่างๆคนในเขตแดนก็เข้าถึงสำนึกความเป็นไทยตามมาปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเราจะเห็นว่าแผนที่เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆในการสร้างชาติและความรู้สึกชาตินิยมใช่ไหมครับเวลาเรานึกถึงชาติไทยไม่น้อยที่ภาพแผนที่จะลอยเข้ามาในหัวใช่ไหมครับมันเป็นสำนึกร่วมที่สลัดไม่ขาดอีกทั้งยิ่งทำให้เราหวงแหนแผ่นดินนี้อีกด้วยเพราะนี่คือร่างกายร่วมของเราแต่ในความเป็นจริงแล้วเส้นเขตแดนเนี่ยมันกำหนดด้วยจินตนาการที่เปลี่ยนแปลงตามบริบทของสังคมและเทคโนโลยีรวมถึงสำนึกความเป็นชาติด้วยและที่สำคัญกำหนดโดยคนไม่กี่คนแต่ชี้เป็นชี้ตายชีวิตของคนได้ว่าใครเป็นใครเป็นคนนอกหรือคนไหนถ้าคุณสังเกตแผนที่มันไม่มีชีวิตของผู้คนในนั้นครับทั้งชีวิตผู้คนที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนที่และเต็มไปด้วยความสัมพันธ์ทางสังคมที่ซับซ้อนครับทั้งคนนอกคนในสัตว์พืชหรือผีในขณะที่รัฐเนี่ยพยายามจะให้ทุกอย่างมันหยุดนิ่งเพราะความไม่แน่นอนแปลว่าคุมไม่ได้ไม่มั่นคงทั้งที่เดิมทีมนุษย์เองก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้โดยปราศจากเส้นเขตแดนสมัยใหม่ที่แข็งกร้าวมาก่อนอย่างน้อยก็คนโบราณแถวนี้เนี่ยแหละครับใช่ครับแผนที่เองก็มีข้อดีเช่นมีบทบาทในการตกลงหรือยุติข้อถกเถียงบางอย่างได้ยิ่งเราเกลียดกันกับคนอื่นหรือเรื่องเส้นเขตแดนเท่าไหร่เรายิ่งถูกควบคุมด้วยสำนึกความเป็นชาติเท่านั้นครับผมไม่ได้พูดแค่ปัญหาชาติไทยเพียงชาติเดียวนะครับชาติอื่นๆทั่วโลกก็ประสบปัญหาจัดการเขตแดนเหล่านี้เช่นกันครับคุณอาจจะคิดว่าแล้วรักชาติบ้างมันผิดตรงไหนผมมีคำถามชวนคิดที่สำคัญกว่านั้นครับคุณเป็นคนเลือกชาตินี้เองหรือเปล่าตั้งแต่เกิดมาเราถูกกำหนดเรื่องชาตินี้จากคนอื่นทั้งนั้นครับเช่นนั้นเราจะมองเรื่องชาตินี้ยังไงได้บ้างผมไม่ได้เชียร์ให้คุณแยกขาดจากชาติหรือเพราะชาติเป็นสิ่งไม่ดีเราควรจะเกลียดมันหรือหวนกลับไปสู่สมัยโบราณนะครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะแยกคนกับชาติในตอนนี้แต่เราควรจะรู้เท่าทันสำนึกรักชาติหากเราตระหนักได้ว่าชาติเป็นชุมชนจินตกรรมเป็นจินตนาการร่วมของเราย่อมมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามกับมันครับยิ่งมันสามารถผลักให้เราเกลียดมากพอจะไปทำร้ายคนอื่นได้ด้วยเนี่ยหรือในทางกลับกันก็ผลักให้คนอื่นมาทำร้ายเราในนามของชาติได้เช่นกันทั้งที่มันมีวิธีแก้ไขได้อีกหลากหลายครับมากกว่าฆ่ากันในนามเส้นเขตแดนยิ่งมันเป็นจินตนาการที่เปลี่ยนแปลงได้เราย่อมให้คุณค่ามันได้อีกหลายแบบใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องรักชาติแบบเดิมเสมอไปนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เราเลือกได้จริงๆครับคิดว่าไงกันครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสารเร็วซีรีส์เพื่อนบ้านที่รักตอนที่3ใครสนใจตอนที่เกี่ยวข้องก็ย้อนกลับไปฟังอีก2ตอนได้นะครับเข้มข้นไม่แพ้กันฮะตอนนี้เหมือนจะถอยออกมามองภาพใหญ่ที่สุดจนเกือบจะไม่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านแล้วครับจริงๆเครื่องมือสร้างชาติเนี่ยก็ยังมีหลายอย่างครับเช่นประวัติศาสตร์แต่หลายคนก็พูดไปเยอะแล้วครับเอาเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดถึงดีกว่าคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันนะครับหรือชวนคุยต่อกันก็ได้เพราะเอาจริงๆหนังสือทั้ง3เล่มนี้ที่ผมใช้อ้างอิงเนี่ยก็มีรายละเอียดสนุกๆอีกเยอะมากยอมรับว่าคงอธิบายได้ไม่ครบแล้วก็คงมีตกหล่นบ้างนะครับเพราะเนื้อหามันซับซ้อนและยาวมากหรือสนใจก็ไปหาอ่านกันต่อได้นะครับแนะนำครับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอื่นแล้วนะฮะแก้เลี่ยนหน่อยถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราช่องเอเลี่ยนหน่อยแล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับจบแล้วเราจะพูดประโยชน์นี่แหละ